ธรรมะกับสมอง การฝึกสติและสมาธิเปลี่ยนโครงสร้างสมองได้จริง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอชวนทุกคนมาฟังธรรมะในมุมที่ใกล้ตัวมากขึ้น คือเรื่องธรรมะกับสมอง หลายคนอาจคิดว่าธรรมะเป็นเรื่องของจิตใจ สมองเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่ความจริงแล้วสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้ง และพระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงนี้มาก่อนวิทยาศาสตร์นับพันปี สมองกับจิตใจ คนละอย่างแต่ทำงานร่วมกัน ตามหลักพุทธศาสนา จิตคือผู้รู้ ผู้คิด ผู้รับอารมณ์ ส่วนสมองเป็นอวัยวะทางกายที่ทำหน้าที่รองรับการทำงานของจิต เมื่อจิตเปลี่ยน สมองก็เปลี่ยน เหมือนคนเดินป่า เดินทางเดิมซ้ำๆทางก็ชัดขึ้น นี่คือสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า สมองสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ หรือที่เรียกว่า neuroplasticity พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ วันนี้เรารู้แล้วว่า จิตที่ฝึกดีไม่ได้เปลี่ยนแค่ความรู้สึก แต่เปลี่ยนโครงสร้างสมองจริงๆ สติคือการฝึกสมองให้รู้ตัว การฝึกสติไม่ใช่เรื่องลึกลับ คือการรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ กำลังหายใจก็รู้ว่าหายใจ กำลังเดินก็รู้ว่าเดิน กำลังคิดก็รู้ว่าคิด เมื่อเรามีสติบ่อยๆ สมองส่วนหน้าที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ การตัดสินใจและความอดทนจะทำงานแข็งแรงขึ้น ในทางพุทธเรียกว่าสัมมาสติ คือสติที่นำไปสู่ปัญญา ไม่ใช่แค่รู้ แต่รู้แล้วไม่หลงตาม สมาธิลดความฟุ้งซ่านของสมอง สมาธิคือจิตที่ตั้งมั่น ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ตลอดเวลา วิทยาศาสตร์พบว่า คนที่ฝึกสมาธิสม่ำเสมอ สมองส่วนที่เกี่ยวกับความกลัว ความเครียดจะทำงานลดลง แต่สมองส่วนที่เกี่ยวกับความสงบ ความเมตตาและความสุขกลับทำงานมากขึ้น นี่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง เพราะสมาธิเป็นฐานของปัญญา เมื่อใจนิ่งเราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัด ธรรมะไม่ใช่แค่ฟัง แต่ต้องฝึก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อ แต่สอนให้ลองปฏิบัติ เหมือนการออกกำลังกาย ฟังอย่างเดียวกล้ามเนื้อไม่ขึ้น สมองก็เช่นกัน ถ้าไม่ฝึกสติ ไม่ฝึกสมาธิ สมองก็จะทำงานตามนิสัยเดิม คือคิดมาก เครียดง่าย ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเราฝึกทุกวันแม้วันละ 5-10 นาที สมองจะค่อยๆเปลี่ยน ใจจะค่อยๆสงบ ชีวิตจะค่อยๆเบา เป้าหมายของการฝึกไม่ใช่แค่สงบ แต่คืออิสระ การฝึกสติและสมาธิไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่ออยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ เมื่อเรารู้เท่าทันความคิด เราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ เมื่อเรารู้เท่าทันความรู้สึก เราจะไม่ถูกมันลากไป นี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ ดังนั้นวันนี้เราไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องเก่ง แค่เริ่มจากการหายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ วันละนิด แต่ทำทุกวัน แล้วท่านจะเห็นเองว่า ธรรมะไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่เปลี่ยนทั้งสมอง ทั้งชีวิต และทั้งวิธีที่เรามองโลก ขอให้ทุกท่านมีสติ มีสมาธิ และเดินไปสู่เป้าหมายแห่งความพ้นทุกข์ ตามทางของพระพุทธเจ้า ด้วยความมั่นคงและอ่อนโยนต่อตนเอง ขอทุกท่านเจริญในธรรมครับ สาธุ